สวัสดีครับวันนี้มารู้จักต้นไม้สีหวานแววครับสายหวานเลยครับชื่อว่าต้นลิบบินชาลีนะครับลิบบินชาลีนั้นเป็นไม้ทรงพุ่มกลมแน่นๆนะครับตอนนี้เรามาเดินดูที่งานมอเกษตรนะครับชอบเจริญเติบโตและคุมไปตามพื้นดินนะครับเป็นพืชใบสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วครับเหมาะที่จะนำไปปลูกเลี้ยงเป็นไม้กระถางแขวนนะครับเพราะดอกมันสวยงามสีชมพูออกหวานแววเลยครับเวลาห้อยลงมาจะดูสวยงามมากครับและสามารถแต่งทรงพุ่มได้ตามความต้องการเลยครับลิบบินชาลีมีลักษณะต้นเป็นอวบน้ำครับเป็นไม้ใบที่มีอายุได้นานหลายปีสามารถแตกกิ่งก้านเลื้อยไปได้ไกลประมาณ 50-60 เซนติเมตรนะครับใบมีลักษณะเป็นรูปไข่ขนาดเล็กๆสีก็สีเขียวครับส่วนใต้ใบจะออกสีโทนม่วงๆหน่อยนะครับม่วงปนแดงนะครับการขยายพันธุ์นั้นหักกิ่งไปจิ้มครับแล้วก็รดน้ำก็จะได้ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆครับจะเอาไปปักชำจะปักชำได้ดีโดยเฉพาะดินร่วนดินโป่งครับดินที่ไม่อมน้ำครับเพราะถ้าอมน้ำมากเดี๋ยวรากจะเน่านะครับลิบบินชาลีเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งครับชอบแสงแดดจัดๆครับสามารถเลี้ยงได้แบบโดนแดดได้ทั้งวันเลยก็ได้ครับเพราะเขาจะออกดอกดีครับแต่ถ้าปลูกในที่แสงลำไรแสงไม่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ข้อป้องและยืดและห่างครับพุ่มใบไม่แน่นครับดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าได้แสงยังเพียงพอตามความต้องการก็จะทำให้มีข้อใบถี่ๆนะครับและจะทำให้ทรงพุ่มหนาแน่นมากครับโดยเรียงซ้อนเหลื่อมกันคล้ายกับกลีบดอกกุหลาบเลยรดน้ำก็ไม่ยากครับรดสักวันเว้นวันก็ได้ครับปลูกเป็นไม้กระถางหรือไปปลูกลงพื้นดินเลยก็ได้นะครับก็จะออกดอกได้ทั้งปีเลยครับแต่ผมไม่ได้ขายเลยครับผมมาเดินที่งานมอเกษตรศิรชานะครับก็ปลูกง่ายๆครับเป็นไม้เลื้อยนะครับแล้วดอกมันก็สีสันสวยงามด้วยครับขอบคุณครับที่เป็นแรงใจในการรับชมผลงานครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปครั้งต่อๆไปครับอันนี้ก็ดอกของเขาครับลิบบินชาลีนะครับถ้าได้แดดจัดๆเขาจะออกดีครับสู้แดดได้ทั้งวันเลยครับรดน้ำวันเว้นวันครับก็กราบขอบคุณมากครับที่เป็นแรงใจในการรับชมผลงานครับก็สวัสดีนะครับ